This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีครับผมบิ๊กบุญและคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวลนิดภาษาอังกฤษแข็งแรงคุณผู้ฟังครับวันนี้ไปเจอบทความที่น่าสนใจมากๆนะครับจากเว็บชื่อว่า scienceofpeople.com How to be more interesting 5 steps you can take today ฟังแล้วมันก็ดูแบบเฮ้ยจริงเหรอคนเราต้องการ how to เพื่อเป็นคนที่น่าสนใจขึ้นจริงๆเหรอวะเพราะบางทีเรื่องของความน่าสนใจมันฟังดูนามธรรมมากนะครับมันนึกไม่ออกว่าเฮ้ยแล้วมันต้องทำยังไง1 2 3 4มันถึงจะดูน่าสนใจขึ้นแต่เขามีจริงๆนะมีวิธีการนะครับซึ่งเขาเริ่มต้นอย่างนี้เลย Here's the good news ข่าวดีคือ you are interesting เราน่าสนใจอยู่แล้วนะทุกคนเป็นคนน่าสนใจอยู่แล้วนะครับเขาบอกว่า I know you have incredible things about you we just have to activate them activate ในที่นี้ก็คือเหมือน activate มือถืออย่างเงี้ยTo cause something to start make something active นั่นคือ activate ก็คือความน่าสนใจในตัวทุกคนมันมีอยู่แล้วครับเราต้องไปเปิดสวิตช์ให้มันทำงานเท่านั้นเอง but there is one problem the biggest barrier to being more interesting is fear ความกลัวครับความกลัวเนี่ยเป็นตัวดีเลยที่จะทำให้เราไม่กล้าเป็นคนที่จะน่าสนใจขึ้นฟังดู make sense ไหมเขาบอกว่า fear causes us to doubt our interestingness ความกลัวมันทำให้เราตั้งข้อสงสัยกับความน่าสนใจของตัวเราเองครับเวลาเราอยู่ในโหมดกลัวเราเป็นยังไงครับ We worry about people judging our ideas We doubt ourselves We are afraid what people will think of us เรากลัวสารพัดเรากลัวว่าจะโดนคนตัดสินเรากังวลเรากลัวว่าคนอื่นจะมองเรายังไงแล้วมันก็ทำให้เราสงสัยกังขาในความสามารถในความน่าสนใจของตัวเราเอง so we hide what's interesting about us we keep our ideas inside we don't share our true selves because we fear เก็บทุกอย่างเอาไว้ข้างในปลอดภัยที่สุดเพราะเรากลัวนะครับ bottom line นี่คือประเด็นสำคัญนะครับ your fear of being uninteresting makes you uninterestingความกลัวว่าเราจะเป็นคนไม่น่าสนใจนั่นแหละที่จะทำให้คุณเป็นคนไม่น่าสนใจจริงๆครับ Fear shuts you down ความกลัวปิดประตูทั้งหมด so if you're worried that you're not interesting your fear prevents you from trying interesting things or talking about interesting topics and engaging with interesting people พอเรากลัวปั๊บว่าเราจะเป็นคนไม่น่าสนใจเราก็เลยจะไม่กล้าลองอะไรก็ตามที่อาจจะน่าสนใจหรือลองพูดคุยเรื่องที่น่าสนใจหรือเข้าไปข้องเกี่ยวกับคนที่น่าสนใจมันจะเป็นอะไรอย่างนี้ครับแล้วเขาก็วาดการ์ตูนขึ้นมา2ตัวนะครับตัวการ์ตูนตัวแรกบอกอย่างนี้ครับ I'm sorry I'm not very interesting แล้วอีกคนก็จะบอกว่า oh okayคือถ้าเกิดเราบอกคนอื่นว่าโทษทีนะครับผมเป็นคนไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่สิ่งที่คนจะพูดก็คือโอเคฮะก็ตามนั้นคือถ้าเกิดคุณเองยังบอกว่าคุณไม่น่าสนใจคนอื่นเขาก็เชื่อนะมันต้องเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรากลัวปั๊บเราก็จะเป็นคนที่ยังไงฮะ it makes you less memorable น่าจดจำน้อยลง less charismatic charisma ก็คือมีเสน่ห์ดึงดูดโดยธรรมชาติเราก็จะไม่ค่อยมีเสน่ห์ดึงดูดless impressive น่าประทับใจน้อยลง less powerful มีพลังน้อยลง less successful แล้วก็ประสบความสำเร็จน้อยลงด้วยนะครับ but guess what you're in direct control of how interesting a person you are นี่เป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนะครับนั่นก็คือเราเป็นคนควบคุมความน่าสนใจของเราเอาไว้ได้ทั้งหมดในมือของเราเองเลยนะเราอยากจะน่าสนใจมากเราก็ทำได้เราอยากจะเป็นคนที่ไม่น่าสนใจเลยเราก็ทำได้อีกครับประโยคต่อไปนี้น่าสนใจนะครับ Interestingness and laziness are inversely proportional inversely proportional ก็คือแปรผกผัน when the value of one thing increases the other decreases ก็คือถ้ามีของ2 อย่างค่าของอย่างหนึ่งมากขึ้นอีกอย่างหนึ่งจะน้อยลงเพราะฉะนั้นเขากำลังบอกว่าความน่าสนใจกับความขี้เกียจนั้น แปรผกผันกันนั่นแปลว่ายิ่งขี้เกียจมากยิ่งน่าสนใจน้อยนั่นเอง
the lazier you are the less interesting you will be ถ้าจะพูดที่เห็นเป็นนามธรรมก็คือ the more proactive you are the more interesting you'll be proactive แปลว่าเข้ารุกเข้ากระทำนะครับก็คือไม่นั่งเฉยๆแล้วรอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นกับเราหรือว่านั่งรอรับมืออย่างเดียวนะครับเคยเจอคนประเภท lazy talker ไหมครับมันจะเป็นประมาณนี้ตัวการ์ตูน2ตัวเหมือนเดิมคนแรกถามว่า what do you do for fun อีกคนนึงจะบอกว่า not much คนแรกถามอีก what are you reading คนที่2ตอบ I don't read คนแรกถามอีก are you going to ask me anything อีกคนบอก no อะไรเงี้ยคือเขาอุตส่าห์ชวนคุยแล้วก็ถามคำตอบคำไม่สร้างไม่ต่อยอดบทสนทนาให้ไปไหนเลยสักกะที่เดียวนะครับว่างๆทำอะไรอ่ะไม่ได้ทำอะไรอ่ะอ่านหนังสืออะไรน่าสนใจอยู่หรือเปล่าปกติไม่อ่านหนังสืออ่ะจะถามอะไรฉันหน่อยไหมไม่อ่ะอะไรเงี้ย lazy talker ไง uninteresting people are lazy they don't do interesting things they don't think interesting thoughts they expect you to do all the talking คืออยากคุยอะไรก็คุยมาเดี๋ยวนั่งฟังถามคำก็จะตอบคำจบขี้เกียจมากๆนะครับ and they want to be entertained by the people around them ไหนใครมาช่วยทำให้เรารู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลินหน่อยสินั่งอยู่เฉยๆนี่แหละไม่ proactive นะครับเรื่องนี้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะครับโดยการ fight the lazy ต้องต่อสู้กับความขี้เกียจในตัวของเราครับถ้าอยากจะเป็นคนน่าสนใจต้องไม่ขี้เกียจครับbecoming a more interesting person in 5 steps มี how to นะ5ขั้นตอนเท่านั้น step 1 stop doing stupid uninteresting things here's what lazy people do they watch TV every day and they eat at the same restaurants over and over again and they go to the same vacation spot every year they only read the books that were assigned in high school and they spend hours checking their social media feeds and they just talk about the weather and nothing more งานอดิเรกดูทีวีทุกวันไปกินข้าวก็กินที่เดิมๆซ้ำๆตลอดไปเที่ยวไหนก็ไปเที่ยวอยู่ที่เดียวอ่านหนังสือก็อ่านเฉพาะเท่าที่โรงเรียนสั่งให้อ่านนะครับหรือว่านั่งถ่ายโซเชียลมีเดียทั้งวันแล้วคุยเป็นแต่เรื่องอากาศวันนี้ร้อนดีเนาะฝนตกอีกละเบื่อจังอยู่เงี้ยถามว่ามันน่าสนใจไหมล่ะก็ไม่น่าสนใจจริงๆใช่ไหมthese are all default topics อันนี้เป็นบทสนทนาแบบ default มากทุกคนก็พูดเรื่องแบบนี้แหละ don't stick with the default settings don't do what everyone else is doing don't watch what everyone else is watching เราต้องทำยังไงก็ต้องลองของใหม่ทั้งหลายทั้งปวงครับอย่าขี้เกียจที่จะลอง so go try a new restaurantที่ไหนยังไม่เคยไปกินลองไปกินดู Watch a movie that you would never normally choose ปกติชอบดูแต่หนังแอคชั่นลองดูหนังดราม่าบ้างหรือลองดูสารคดีบ้าง Sign up for a workout class that you never have done before ไม่ใช่ออกกำลังกายแต่การวิ่งลู่ทั้งปีทั้งชาติลองคลาสแปลกๆต่างๆดูบ้างเพื่อจะเจออะไรหนุกๆนะครับCreate a bucket list and commit to doing one thing every month. A bucket list คำนี้มันมาจากสำนวนว่า to kick the bucket. To kick the bucket ที่แปลว่าเตะถังเนี่ยนะครับมันแปลว่า to die. เพราะฉะนั้น a bucket list ก็คือสิ่งที่อยากทำก่อนตายครับลองลิสต์มาสิว่าในชีวิตนี้ก่อนจะจากโลกนี้ไปอยากจะได้ลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งลิสต์ออกมาแล้วดูสิว่าจะมีสักอย่างหนึ่งที่เราจะทำให้สำเร็จภายในแต่ละเดือนได้ไหมนอกจาก bucket list แล้วนะครับ start a learning bucket list and learn one new skill ลองนั่งลิสต์ดูสิครับว่ามีทักษะใหม่ๆอะไรที่เราอยากจะลองหัดดูบ้างลองดูไม่เสียหายนะครับแล้วอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยคือ say yes to the next 5 requests no matter what they are request ก็คือคำขอมีคนมาขออะไรจากเราขอให้เราทำอะไรชวนเราไปทำอะไร5อย่างแรก say yes ให้หมดครับแล้วทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม Step 2 Stop asking about stupid uninteresting things อันแรกบอกว่า stop doing ใช่ไหมอันนี้คือ stop asking
Being interesting is about doing interesting things but the flip side ก็คือในทางกลับกันในอีกด้านหนึ่งนะครับความน่าสนใจของเราเกิดจากอะไรครับ Being interested in other people's interesting things ประโยคนึงที่ผมเคยพูดบ่อยมากเลยก็คือ You're interesting when you're interested เราจะกลายเป็นคนน่าสนใจขึ้นมาได้จากการให้ความสนใจกับสิ่งที่คนอื่นเขาสนใจครับ so lazy people they ask boring question like what do you do how are you and don't really mean it คือถามไปงั้นแหละทำอะไรเหรอสบายดีหรือเปล่าถามเป็น default ไงเป็นออโต้ไพลอตนะครับหรือว่าถามว่าwhat TV show are you watching right now ถามเรื่องแบบดูทีวีอะไรอยู่อะไรเงี้ยมันเป็นคำถามบ้านๆเบๆมากเลยมันไม่น่าสนใจ Why even bother with these questions What's the point of asking boring questions You don't learn anything and you make the person you're talking to even less interesting คำถามไม่น่าสนใจเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เราเรียนรู้อะไรน่าสนใจมากขึ้นและไม่ได้ทำให้คนที่เราคุยด้วยดูน่าสนใจขึ้นมาเลยเพราะเราไม่ได้ถามให้เขาแสดงความน่าสนใจออกมาครับลองถามอะไรอย่างนี้แทนเช่น What's the weirdest things you've ever eaten เคยกินอะไรที่แปลกที่สุดมาบ้าง What's on your bucket list สิ่งที่อยากทำก่อนตายคืออะไร and see if you can help them accomplish any of it เผื่อว่าเราจะช่วยให้เขาสมประสงค์ได้นะครับHas there been any movie that changed your life เคยดูหนังเรื่องอะไรสักเรื่องที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้สิ้นเชิงบ้างไหม Are you learning any new skill at the moment ตอนนี้กำลังหัดเรียนทักษะใหม่ๆอะไรอยู่หรือเปล่า Do you have any personal passion project คำว่า passion project นั้นเป็นคำที่ดีเนาะเคยพูดถึงในเอพิโซดหนึ่งนานมาแล้วนะครับหมายถึงสิ่งที่เขากำลังเป็นโปรเจกต์ที่ไม่ใช่งานประจำแต่มันเป็น passion ของเขาแล้วเขากำลังพยายามทำให้มันสำเร็จอยู่หรือ Which New Year's resolutions have you accomplished so far มีปณิธานปีใหม่ข้อไหนที่คุณทำสำเร็จแล้วบ้างอะไรอย่างนี้ซึ่งผมว่าเอาจริงๆนะมันก็เป็นคำถามที่ฟังดูแบบคนธรรมดาทั่วไปเขาถามกันอย่างนี้จริงๆเหรอวะซึ่งก็อาจจะจริงนะมันฟังดูแบบประหลาดไปหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดเราได้คุยอันนี้ไม่ได้แปลว่าเจอหน้ากันปั้งแล้วถามเรื่องเหล่านี้เลยนะอาจจะต้องแบบคุยกันไปสักพักนึงแล้วแต่พยายามหยอดคำถามเหล่านี้ลงไปในบทสนทนาของเราบ้างมันก็จะทำให้เรารู้จักเขาลึกซึ้งขึ้นและเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงความน่าสนใจออกมาแล้วพอเราทำสิ่งนี้ให้กับคนอื่นเรานี่แหละจะเป็นคนน่าสนใจขึ้นมาทันทีนึกออกใช่ไหมครับมันคือการ break autopilot autopilot ก็คือมันคือท่ามาตรฐานเนี่ยบทสนทนามาตรฐานเจอหน้ากันก็คุยกันประมาณนี้นั่นแหละ autopilot ทั้งหลาย break it อย่าถามอะไรเดิมๆอย่าตามสคริปต์อะไรเดิมๆกับคำถามเดิมๆนะครับถ้าเกิดเรากล้าถามอะไรที่มันหวือหวาขึ้น you'll be rewarded with great answers รางวัลที่เราจะได้กลับมาก็คือคำตอบที่สุดยอดและน่าสนใจจะว่าไปมันก็คือการ be creative with the way you ask people things นั่นเองนะครับสร้างสรรค์หน่อยกับวิธีการชวนคนอื่นคุยนะครับแล้วหมายเหตุนิดนึงมันน่าจะเป็นสิ่งที่คุณอยากรู้จริงๆด้วยนะไม่ใช่แบบเสิร์ช Google แล้วก็ยกมือถือขึ้นมาอ่านอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จริงอ่ะมันไม่จริงแท้ไม่จริงใจด้วยนะครับมาถึง step 3 consume interesting things ให้เสพสิ่งที่น่าสนใจครับ we consume all day long we consume food and drink we consume media we consume information what you consume makes up who you are คุณเสพอะไรคุณก็จะเป็นคนอย่างนั้นทั้งหมดจะไปประกอบร่างกันเป็นตัวคุณนะครับอุบอิบนิดนึงคำว่า consume นะครับ C-O-N-S-U-M-E ถ้าคุณไปฟังคนที่มี British accent พูดเนี่ยคุณจะได้ยินเขาพูดว่า consume แต่ถ้าเกิดเป็น American accent นะครับส่วนใหญ่ก็จะได้ยินว่า consume จะพูดยังไงก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับ Lazy people are uninteresting because they consume uninteresting things อ่านข่าวจากเว็บเดิมๆรู้ข่าวเพื่อนจากโซเชียลมีเดียแต่ไม่เคยไปแบบเจอหน้าค่าตาแล้วถามถ่ายกับตัวเป็นๆเลยอย่างนี้กินอาหารสำเร็จรูปกินอาหารแช่แข็งนะครับแล้วก็ดูแต่หนังบล็อกบัสเตอร์ที่โคตรฮิตเท่านั้นอ่านแต่หนังสือที่เขาแปะป้ายบอกว่าเบสเซลเลอร์เท่านั้นไม่กล้าแหกออกไปจากอะไรเดิมๆซึ่งเอาจริงๆที่พูดมานี่ผมโดนเกือบหมดเลยนะตายละกู
ทำไมชีวิตเราไม่น่าสนใจขนาดนั้นส่วนหนึ่งมันคือเป็นเรื่องของรสนิยมนะผมเข้าใจแต่ว่าถ้าปัญหาของคุณตอนนี้คือรู้สึกว่าชีวิตมันน่าเบื่อรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ไม่น่าสนใจเลยนี่คือวิธีที่อาจจะช่วยแก้ได้นะครับคือเอางี้เข้าใจว่า it's easier to stick with the default it's easier to eat what's given to you ใครให้อะไรเรามาก็กินอย่างนั้นเราเคยทำอะไรมาก็ทำอย่างนั้นต่อไป and it's easier to read and watch what everybody else is reading and watching but who said easy was fun ง่ายเกินไปมันก็ไม่หนุกนะ it certainly isn't interesting so try this ask your mentor or your role model or anybody you look up to for his or her 5 favorite books of all time and read them ลองถามสิครับคนที่คุณแบบเป็นไอดอลของคุณคนที่เป็นเมนเทอร์ของคุณคนที่คุณเคารพนับถือลองขอลิสต์เข้ามาพี่ครับขอหนังสือ5เล่มที่แบบสุดยอดเลยที่พี่ชอบที่สุดแล้วไปอ่านตามครับ or ask them for a movie that changed their lives and go watch it ขอเป็นหนังก็ได้หนังที่พี่ดูแล้วแบบเปลี่ยนชีวิตพี่ไปตลอดกาลเนี่ยขอสักเรื่องนึงครับเดี๋ยวผมจะไปดูตาม read a news source that is known for being the opposite of your political views and see what you learn เรื่องนี้สำคัญนะครับลองข้ามฟากไปอ่านสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับสิ่งที่เราเชื่อบ้างเช่นเรารู้ว่าสำนักข่าวนี้โอ้โหความเชื่อทางการเมืองนี่อยู่คนละฝั่งกับเราเลยเฮ้ยไม่ได้แปลว่าเราไม่ควรจะโผล่หน้าเข้าไปดูหน่อยว่าเขาคิดอะไรกันอยู่ไหนดูซิว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากคนที่ตรงข้ามกับเราอย่างสิ้นเชิงดูบ้างแล้วการเสพทั้งหมดทั้งปวงนี้มันจะเข้ามาสะสมอยู่ในตัวเราครับมันจะทำให้เราสามารถดึงสิ่งเหล่านี้ออกมาสร้างบทสนทนาหรือว่าแอคชั่นบางอย่างที่น่าสนใจขึ้นมาได้สรุปก็คือจงออกนอกลูปเดิมๆแล้วก็ไปดูอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้างนั่นเองนะครับ Step 4 Ask people about the interesting things they are consuming อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าตกลงอะไรมันน่าสนใจพอที่จะเสพบ้างเหรอถามคนอื่นดิครับtry asking them about what they think how they think what intrigues them intrigue I-N-T-R-I-G-U-E แปลว่าทำให้ประหลาดใจทำให้เกิดความทึ่งและฉงนอย่างยิ่งอะไรอย่างนี้นะครับ or what they are learning how they learn weird things they have seen or eaten or done or heard or surprising things they have seen or eaten or done or heard ต้องลองตั้งคำถามเพื่อขุดคุยครับบทความบอกอย่างนี้ here's a little mental trick ก็คือเป็นกลเม็ดบางอย่างทางจิตวิทยานะครับนั่นคือ I assume that every person I meet has a secret backstory and I have to write an article about them tomorrow I assume they're already interesting I just need to uncover what it is ไม่ว่าใครก็ตามที่คุณได้พบเจอนะครับลองนึกภาพว่าคนคนนี้มีเรื่องปูมหลังบางอย่างที่เป็นความลับอยู่และคุณจะต้องเขียนบทความเรื่องนี้เพื่อส่งพรุ่งนี้ไอ้คำที่บอกว่ามีปูมหลังที่เป็นความลับอยู่ที่เราบิวขึ้นในหัวเราเนี่ยมันจะทำให้เราเชื่อครับว่าเฮ้ยคนคนนี้เขาน่าสนใจอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราต้องค้นหาให้เจอว่าเขาน่าสนใจยังไงถ้าคุณต้องเขียนเรื่องหรือต้องเอาเรื่องของเขาไปเล่าต่อคุณต้องถามคำถามยังไงครับเรื่องราวเหล่านี้มันถึงจะหลุดออกมานั่นคือทริคที่น่าลองเอาไปใช้นะครับและสุดท้าย Step 5 just go hang out with interesting people find them and go hang out with them ไปใช้เวลาอยู่กับพวกเขาไป hang out กับพวกเขานะครับ Typically interesting people hang out together and they would encourage the people around them to do interesting things เพราะว่าอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่น่าสนใจทั้งหลายเขาก็จะ hang out กับคนน่าสนใจด้วยกันถ้าเกิดเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมของเขานะครับสิ่งหนึ่งที่คนน่าสนใจจะทำก็คือเขาจะเชียร์ให้คนรอบๆตัวเขาเนี่ยลองไปคิดไปทำไปลองอะไรก็ตามที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นกวาดตามองไปรอบๆแล้วตอบคำถามสิว่า Who is the most interesting person you know ใครคือคนที่คุณคิดว่าโคตรน่าสนใจที่สุดตั้งแต่เคยรู้จักมนุษย์มาในโลกนี้ Who is the funniest person you know ใครที่เป็นคนที่ตลกที่สุด Who is the strangest person you know ใครที่มันแบบ
ประหลาดที่สุด Who is the most well-read person you know คำนี้เคยพูดถึงแล้วจำได้ไหมครับ well-read W-E-L-L-R-E-A-D เหมือนจะอ่านว่า well-read แต่คำนี้คือ well-read คำว่า well-read ก็คือคนที่รู้มากจากการอ่านเพราะฉะนั้นคนที่เป็นหนอนหนังสือแล้วมีความรู้มากมายจากการที่เขาอ่านเยอะเนี่ยนึกออกไหมครับว่าคนคนนั้นเป็นใครในบรรดาคนรอบๆตัวคุณหรือ Who is the most well-traveled person you know well-traveled ก็คือ having traveled widely เดินทางมาแล้วอย่างกว้างขวาง having been to many different places especially to many different countries ก็คือเป็นคนที่ไปมาแล้วหลายๆที่แต่นี่ไม่ใช่ว่าไปมาแล้วทั้งหมด100ที่แต่ทั้งหมดคืออยู่ในอำเภอทุ่งสองห้องนี่ก็ไม่ใช่นะครับคือต้องไปมาแล้วหลากหลายประเทศหลากหลายเมืองก็ได้อย่างน้อยนะครับเนี่ยเขาเรียกว่า well traveled person นึกออกไหมใครที่แบบโอ้โหเดินทางไปแล้วมาทั่วเลยเขาน่าจะต้องไปเห็นไปรู้ไปดูไปลองอะไรมามากมายตอบได้ทุกคำถามไหมครับดีมาก now go hang out with themไปอยู่กับพวกเขาครับไปใช้เวลากับพวกเขามากๆ they are your interesting tribe นี่แหละชนเผ่าของผู้คนที่น่าสนใจของคุณนะครับ bottom line ประเด็นสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับ if you want to be interesting put some work into it อย่านั่งเฉยๆแล้วรอให้ความน่าสนใจเปล่งประกายออกมาจากตัวของเราเองอันนั้นไม่เคยเกิดขึ้นจริงนะครับ put some work into it ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ remember laziness is the enemy of interesting you already are interesting now go show it พวกเราทุกคนน่าสนใจอยู่แล้วแต่เราต้องดึงมันออกมาให้ได้แล้วก็แสดงให้ทุกคนได้เห็นเท่านี้เองครับสรุปศัพท์ของวันนี้มีมาฝาก6คำที่น่าสนใจทุกคำนะครับทวนกันอีกรอบหนึ่งครับ inversely proportional inversely proportional คำนี้แปลว่าแปรผกผันพออย่างหนึ่งมากขึ้นอีกอย่างหนึ่งจะน้อยลง proactive proactive คำนี้แปลว่าเข้ารุกเข้ากระทำไม่นั่งตั้งรับอยู่เฉยๆ a bucket list a bucket list สิ่งที่อยากทำก่อนตาย the flip side the flip side ในทางกลับกันในทางตรงกันข้ามอีกด้านหนึ่ง intrigue intrigue ทำให้ประหลาดใจทำให้เกิดความชงนความทึ่งและสุดท้าย well traveled well traveled เดินทางมามากมายหลากหลายที่ในโลกนี้และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่เอพิโซดแรกมาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 2,035 คำและสำนวนครับและนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับเอพิโซดใหม่ของเราจะพับลิชทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่ thestandard.co ทุกแอปที่คุณใช้ฟังพอดแคสต์ YouTube Spotify และ Joox นะครับผมบิ๊กบุญครับวันนี้ไปแล้วอย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิดภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรงสวัสดีครับ The Standard Podcast Eye Opening for Your Ears